โอเคก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็เป็น EP 2ต่อจากคลิปสอนทำปืนด้วยระบบอ่า Raycast นั่นเองซึ่งในส่วนของ EP 2ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรเยอะนะครับผมก็จะเป็นแค่สอนการเพิ่มเจ้าparticle เลือดตรงนี้เมื่อเราทำการยิงโดน humanoid หรืออะไรก็ตามที่มันมี humanoid แล้วก็สามารถ take damage ได้นั่นเองเมื่อเรายิงเราก็จะเพิ่มเข้าไปใน humanoid ของสิ่งที่เรายิงไปแล้วก็ทำการเล่นเลือดออกมาโชว์เมื่อถูกยิงนั่นเองแล้วก็อย่างก็จะเป็นการเพิ่มเสียงของเลือดนะผมเวลาถูกยิงก็ต้องมีเลือดแล้วก็เสียงด้วยก็เป็นเสียงประมาณนี้ผมให้ดูนี่ก็เป็นparticle ที่เราจะใช้เล่นในตัวของผู้เล่นโอเคผมก็จะมีตัวอย่างฮิวแมนอยด์ที่เราจะมาใช้ในการยิงนะผมซึ่งในสคริปต์เดิมใน EP ที่แล้วเนี่ยที่ผมลืมก็จะมีแค่จุดเพิ่ม bounce เป็น true ในของ client แล้วผมก็ได้ปรับ tag weight ตามนี้เลยทุกคนเปลี่ยนเป็น 3.5 แล้วก็ 0.5 นะเพราะว่าผม ต้องการให้มันดีเลย์ได้นานมากขึ้นและอย่างที่ผมได้เพิ่มมาในคลิปที่แล้วก็คือเป็นการสร้างฟังก์ชัน random damage นะผมก็คือเป็น damage ที่ผมจะ random ไว้ก็คือมีทั้งหมด100ถึง150ขึ้นทีละ10 damage นะผมคือผมจะสุ่ม damage มาใช้ในการยิงนั่นเองซึ่งก็จะมาใช้ใน on range hit นะผมเมื่อเจอผู้เล่นก็จะสร้างตัวแปรเพื่อรับค่า damage ที่ random มาแล้วก็ให้ผู้เล่นหรืออะไรก็ตามที่มี humanoid โดนเช็ค damage ตาม damage ที่ random นั่นเองซึ่งก็ในฟังก์ชันก็มีการประกาศจำนวนตัวเลขที่เราต้องการให้เป็นชุดตัวเลข damage นะผมจากนั้นก็สร้างตัวแปรในการสุ่มจากตัวแปรในรายการตรงนี้ออกมาซึ่งก็จะได้เป็น ตัวแปรที่เก็บเจ้าพวก damage ที่ผมสร้างไว้แล้วก็ตามด้วย match.random ก็คือทำการสุ่มมา 1 อันจากตัวแปรนี้นั่นเองก็ทำการ return random เพื่อส่งเมื่อเข้าฟังก์ชันในชั้นก็จะทำการ random ค่าใหม่นั่นเองก็ทำการใส่ return random เอาไว้ โอเคประมาณนี้นะทุกคนก็ให้เพิ่มตัวนี้ก็ได้สำหรับใครที่อยากเพิ่มการ random damage เนาะโอเคมาเราจะมาทำการเพิ่มเจ้าพวก particle เลือดกับเสียงเลือดก็เหมือนเดิมเราจะทำเหมือนตรงนี้เลยนะครับเราจะเก็บมันเป็นในชุดข้อมูลของเจ้าตารางหรือ table เองก็เป็น particles เป็น blood นะผมก็ local particle blood s เท่ากับเป็นตารางโดยมีคีย์ มีทั้งหมดอยู่6บล็อตนะผมก็จะเป็นเป็น p บล็อต1เท่ากับ duplicate storage file first child แล้วก็ แล้วก็บล็อตนะครับแล้วก็ดอทเป็นตามด้วยชื่อของ particle เลยก็มาวางเลยผม6บรรทัดนะครับ2 3 4 5 6 5แล้วก็อย่าลืมเปลี่ยนข้างหลังด้วยถ้าเกิดไม่เปลี่ยนก็จะเป็นของอันที่1อย่าลืมใส่คอมมาด้วยนะผมกรณีที่เรามีมากกว่า1แต่จริงๆก็มันก็จะมีมากกว่า1อยู่แล้วถ้าเกิดเรามาเก็บเป็นพวกตารางเพราะว่าใช้เก็บชุดข้อมูลที่มีเยอะแล้วก็เป็นลำดับหรือไม่เป็นลำดับก็ได้โอเคเมื่อเรามี particle plot แล้วให้เราสร้างขึ้นมาอีกก็คือเป็นของ sound ก็เป็น sound s เป็น sound คือเสียงก็ซ้ำได้หมดแค่3อันแล้วก็ลบให้เหลือแค่3อันนะครับแล้วก็ลบคอมมาสุดท้ายออกนะผมเป็น s บล็อก1ครับ2 3ประมาณนี้ส่วนนี้ก็เป็นคีย์แล้วก็เป็นข้อมูลของคีย์นั่นเอง ก็อย่าลืมเปลี่ยนตำแหน่งของโฟลเดอร์ตัวนี้เป็น sound แล้วนะผมไม่ใช่ particle ก็เป็น sound 1 2 3แบบนี้เลยโอเคเราก็ได้ตารางที่เก็บเจ้า particle block ที่อ้างอิงมาจาก replicate storage แล้วก็เจ้า sound ที่อ้างอิงจาก replicate storage เหมือนกัน มาในส่วนต่อไปเราจะเพิ่มฟังก์ชันผมเป็น local อ่า local function check particle ก็เป็นเช็คของ sound
ก็คือจะเป็นฟังก์ชันที่ใช้ในการเช็ควนลูปเช็คเจ้า particle แล้วก็เจ้า sound โดยอิงจากตารางตรงนี้นั่นเอง โดยผมจะประกาศ local function เป็นของas particle นะผมก็ใครๆที่ดูคลิปเกี่ยวกับพวกประตูมาก็น่าจะคุ้นฟังก์ชันนี้อยู่นะผมถ้าเกิดดูจบก็น่าจะรู้การทำงานแหละก็ถือว่าคุณนั้นสุดยอดมากเลยก็เหมือนเดิมใส่ตัวแปรที่เราต้องการจะค้นหาเป็นตัวแปรที่ใช้อ้างอิงไว้ก่อนนะครับ ในที่นี้คือชาต่อไปก็จะเป็นจริงเราสามารถให้มันเป็นในแค่ฟังก์ชันเดียวนะผมแค่เอาไปประกาศฟังก์ชันเดียวแล้วก็เปลี่ยนแค่ข้อมูลที่จะใส่แทนในพารามิเตอร์เท่านั้นเองแต่ในกรณีผมจะทำแยกมันเป็น2อันนะผมเพื่อที่ทุกคนจะได้แยกออกว่าฟังก์ชันนี้สำหรับ particle อีกฟังก์ชันก็สำหรับ sound นะผมก็เดี๋ยวตัวอย่างให้เป็น particle ก่อนเนาะเท่ากับชาแล้วก็เป็นparticle s เป็น particle s ที่ชื่อไม่ตรงกับ particle ตัวนี้นะผมก็คือเป็นตัวแปร parameter อ้างอิงเฉยๆแล้วก็ค้นหาแต่ว่า for เป็น key เราไม่สน key ผมเราจะ for แค่item ก็เป็น particle ตัวแปร particle เอาไปแพรในของparticle block ก็ทำการดู if char file first sound ถ้าเกิดว่าตัว parameter char ตรงนี้ที่เราตั้งมานะมันค้นหาเจอเจ้าตัวนี้ ถ้าเกิดชาเจอ particle ตรงนี้ก็ให้เด่น เด่นก็เหมือนเดิมนะผมให้ทำการ return ค่า true ก็คือเจอเจ้า particle ที่กำลังหาอยู่ที่เอาไป loop ใน parameter ตรงนี้แต่ถ้าเกิดไม่เจอก็แค่ให้ทำการ return false มาแทนนะผมก็จะได้แล้วนี่เป็นsubject particle แล้วก็ที่ผมบอกก็จะสร้าง2อันก็คืออีกอันก็จะเป็นเปลี่ยนก็แค่เป็นsound แค่นั้นก็คือถ้าเอาไปใช้มันก็จะไม่งงก็คือนี่เป็นสำหรับ sound นี่ก็เป็นสำหรับ particle จริงๆรวมกันเป็นแค่อันเดียวแล้วก็เป็น hash check item แล้วก็เปลี่ยนตรงนี้เอาก็ได้นะก็ขอบอกให้ทุกคนก็แล้วแต่ที่ทุกคนจะใช้ได้เลยแต่ผมจะมาทำแบบนี้แล้วกันส่วนตัวนี้เราก็เปลี่ยนเป็น sound นะตัวนี้ก็เปลี่ยนเป็น sound สังเกตนะว่าตัวแปรแต่ละตัวมันไม่เหมือนกันนะผมตั้งให้มันไม่เหมือนกันถ้าเกิดเหมือนกันก็จะเกิดerror ได้ตัวนี้ก็มาเช็คจากตัวตารางที่เราเก็บซาวไว้นะผมก็คือตัวแปรที่เอามาแพรในนี้จะเป็นตารางนั่นเองที่เก็บเป็น table หลังจากนั้นได้ฟังก์ชันที่ใช้ในการเช็คเสียงแล้วก็ particle เลือดแล้วเนี่ยก็มาในส่วนการเพิ่มเช็คแล้วก็เพิ่มในของส่วนของ only hit นะครับผมซึ่งเราก็จะมาเพิ่มตรงนี้เป็นเช็ค particle particle and sound ก็เป็น if not เป็น has เอา particle เอา sound ก่อนผมเพราะว่าเราจะเล่นเสียงก่อนเลือดจะมีเสียงก่อนเลือดขึ้นจริงๆมันก็จะดูเหมือนพร้อมกันนั่นแหละก็เป็นเอาเสียงขึ้นก่อนก็จะดีกว่าก็เป็น if not has sound ก็สิ่งที่เราจะเช็คก็เป็น character ในhumanoid root part นะผมก็เล่นให้ for for เป็นปุ๊บแล้วก็เป็น particle in pairs เป็น particle breadth แล้วก็ดูให้ทำการสร้างตัวแปรเพื่อเก็บการโคลนเอฟเฟกต์ขึ้นมาก็เป็นโคลน particle e เท่ากับ particle ก็คือตัวแปรตรงนี้ก็คือตัวแปรตัวนี้เป็นตัวแปรที่ใช้ในการไปลูปใน particle block ว่ามันมีสิ่งที่เราหาไหมถ้าเกิดมันไปลูปแล้วมันเจอพวกไอเทมก็คือ particle ที่อยู่ในตารางของ particle block เนี่ย
มันก็จะทำการโคลนนั่นเองโดยก็ประกาศเป็นตัวแปรนี้เพราะตัวแปรนี้มันจะเก็บเจ้าพวก particle block ที่อยู่ในtable particle blocks แล้วนั่นเองก็ทำการเรียกโคลนจากตัวแปรได้เลยก็เป็นการโคลนพร้อมกับตั้งชื่อparticle dot name เท่ากับผมแนะนำให้ตั้งชื่อให้มันง่ายๆแล้วก็จะสามารถลบได้ง่ายๆก็คือผมจะทำเป็น blood เป็น blood add ก็คือเลือดที่ถูกเพิ่มมาแล้วเป็น p ก็คือ blood add ไม่งงใช่ไหมต่อมาเมื่อเปลี่ยนชื่อไปแล้วทุกสมมุติว่ามีอยู่6 particle ที่จะถูกลูปและเพิ่มเข้ามาใน character.humanoid ของhumanoid ที่เรายิงเข้าไปนั่นเองมันก็จะลูปมา6อันและทุก6อันก็จะมีชื่อเป็น pre-bot add เหมือนกันหมดเลยนะครับผมซึ่งผมจะตั้งให้มันเหมือนกันเพราะว่าเวลาผมลบเนี่ยผมก็จะเช็คจากชื่อตรงนี้แหละแล้วก็ทำการลบเพราะว่าในบางทีเนี่ย humanoid ไม่ได้มีแค่เสียงเอฟเฟกต์ที่เราจะเพิ่มมันก็มีเสียงอื่นที่ humanoid มีอยู่แล้วบ้างก็คือป้องกันการไปลบเสียงมั่วๆในตัวผู้เล่นนั่นแหละต่อมาก็ทำการย้ายเจ้า clone particle parent เข้าไปยัง character humanoid รูปพาร์ทนั่นเองก็คือเมื่อโคลนเสร็จแล้วตั้งชื่อแล้วก็ย้ายไอ้เจ้า particle ที่โคลนมาเนี่ยไปไว้ใน humanoid root path ก็ต้องเอาไปไว้ใน humanoid root path ถ้าเกิดเอาไปไว้ในcharacter เฉยๆเนี่ยมันจะไม่เล่นเอฟเฟกต์นะผมเพราะมันไม่มีobject ที่จะให้เล่นก็สมมติเอาไว้ใน character ปุ๊บนี่เฉยเห็นไหมเอฟเฟกต์ก็ไม่เล่นคือต้องเอาไปไว้ใน object อย่างเช่นพวกอวัยวะต่างๆหัวเท้าไหล่ไม่ก็ที่มนุษย์พาร์ทถ้าเกิดไว้ในหัวเอฟเฟกต์ก็จะเล่นตรงหัวแต่ในที่นี้ผมจะไปเล่นในมนุษย์พาร์ทแล้วกันตรงนี้เลยก็ประมาณนี้โอเคมากันต่อก็ตรงนี้เป็นการย้ายไปเสร็จแล้วพอเราย้ายเอฟเฟกต์ไปปุ๊บเราก็จะให้ทำการเดี๋ยวนะ ชื่อฟังก์ชันบอกเป็นเสียงแต่มันลูป particle หัวจะปวดเปลี่ยนเป็น mass particle แล้วกันถือว่าอันนี้เป็นของ particle แล้วกันทุกคนก็พอหลังจากโคน particle ไปปุ๊บแล้วก็ให้ทำการเล่น particle แบบเฉียบพลันโดยใช้เจ้า emit ก็คือการเล่นแบบ particle แบบเฉียบพลันเลยก็คือพอเรากำหนดแบบนี้ปุ๊บแล้วก็ใส่จำนวน particle ที่ต้องการให้เล่นก็ประมาณเป็น10แล้วกันก็คือจะเล่นเจ้าพวกที่โคนไป10ชิ้นพร้อมกันทีเดียวเลยโดยไม่สนพวกเรทพวกไทม์อะไรสักอย่างเลยก็คือแบบเรากำหนดปุ๊บพอมันทำงานแล้วนี่ปุ๊บมันเล่นเลย10ชิ้นประมาณนี้ก็คือเป็นการเล่นเอฟเฟกต์ที่เฉียบพลันนั่นเองต่อมาตัวนี้เป็นส่วนของเลือดไปละก็ copy เลยนะก็เปลี่ยนแค่เป็นadd sound ก็เหมือนเดิมเช็คได้ที่เดิมเหมือนกันเปลี่ยนแค่ object ที่ใกล้ object ที่ใช้ในการเช็คอันนั้นเป็น particle ตัวนี้ก็เป็น sound แค่นั้นเองก็มาส่วนนี้ปุ๊บตัวนี้ก็เป็นตารางของ sound ตัวนี้ก็เปลี่ยนเป็น sound ฮะ sound s ปุ๊บเปลี่ยนชื่อแล้วเป็น sb เพิ่มแบบนี้ S ย่อจากเสียงเลือดที่เพิ่มไปแล้ว P ย่อจาก particle ของเลือดที่เพิ่มไปแล้วแล้วก็ sound จะไม่ใช่ emit sound จะเป็นไว้เฉยๆหลังจากตรงนี้เนี่ยเมื่อมันยิงโดนก็เหมือนที่อธิบายใน EP ที่แล้วนะผมก็ยิงโดนเช็คว่าเป็น humanoid ไหมพอเป็น humanoid เนี่ยก็ทำการมาเช็คส่วนนี้ต่อว่าใน humanoid root path ของhumanoid ที่ถูกยิงนั้นมันมีเจ้า hash sound หรือ hash particle ไหมถ้าเกิดไม่มีก็ให้ทำการเพิ่มแล้วก็เล่นไม่มีก็เพิ่มให้เล่นเหมือนกันก็เป็นการเล่นเสียงพร้อมกับเลือดทันทีเลยหลังจากนั้นเนี่ยเมื่อเล่นเสร็จผมก็จะทำให้มันทำการแท็กดอทเวท2 วินาทีแล้วก็ทำการลบเจ้าซาวแล้วก็พาร์ติเคิลทั้งหมดที่เราได้เพิ่มไปหลังจาก2 วินาทีก็ทำการลบเจ้าพวกนี้นะครับซึ่งเหมือนใน EP แรกผมไม่ได้อธิบายในตรงนี้ไปเนาะหรืออธิบายไปก็ไม่ได้ใจ
ก็คือตัวนี้เป็นเซอร์วิสของ The Breeze ที่ใช้จัดการเกี่ยวกับพวกObject Item ต่างๆ ที่เพิ่มไปในเกม ก็คือเป็นการจัดการกำจัดทิ้งนั่นเอง ก็จะเป็นการลบ ก็โดยทำการเรียกเซอร์วิสของ The Breeze ขึ้นมา แล้วก็ใส่ Method add item แล้วก็สามารถใส่ไอเทมที่ต้องการลบ และในที่นี้ผมก็ใส่เป็นกระสุนที่ถูกยิงออกไป ก็เป็น bullet ก็คือกระสุนที่ถูกยิงออกไปในนัดนั้นๆในฟังก์ชันนี้ ก็คือ bullet ตรงนี้นั่นเองที่ถูกยิงออกไปก็จะถูกเอามา add ใน service The Breeze ทำการลบโดยรอ 3 วินาที แล้วก็ทำการลบนั่นเองอธิบายไว้เผื่อใน EP 1 ไม่ได้อธิบาย มาในตรงนี้ก็ทำการdestroy destroy all add ก็ทำการ for loop นะผม for item in pair ก็เป็น character humanoid root path ก็เป็นการ get children ถูกหรือเปล่าดู get children น่าจะถูกนะถ้าไม่ถูกเดี๋ยวค่อยมาแก้กันเลยเนาะก็ทำการสร้างตัวแปรไอเทมเพื่อมาทำการวนลูปใน humanoid root path โดย get children ก็คือวนค้นหาทุกลูก subject ย่อยใน humanoid root path ผมว่าเจอสิ่งที่เราจะหาต่อไปนี้หรือไม่ โดยสิ่งที่เราจะหาก็คือ if item เช็คประเภทนะผม is เป็นเจ้าตัวของparticle emitter แล้วก็ all item เป็น is นี่เป็น sound มี s หรือเปล่านะผมไม่แน่ใจขอเช็คแป๊บไม่มีก็เด่นก็คือตัวนี้ผมใส่เช็คไว้ว่า if item ที่วนลูปใน human part เป็น particle emitter หรือเป็นsound ที่ใส่หรือที่ไม่ใช้ and ก็เพราะว่าถ้าเกิดเป็น particle and sound ก็คือมันก็ต้องเป็นเหมือนกันใช่ป่ะมันจะเป็นเหมือนกันได้ไงเพราะว่าเราประกาศเป็น particle กับ sound มันไม่มีทางที่จะเป็นอันเดียวกันได้อยู่แล้วก็ต้องเป็นไม่เป็นอย่างใดอย่างหนึ่งก็เป็นอย่างใดอย่างหนึ่งก็คือสามารถลบได้ทั้ง2 อันเลยโอเคก็ทำการเช็คประเภทไปว่าเป็น particle ก็คือตัวนี้ particle emitterโอเคน่าจะถูกนะถ้าเกิดมันเช็คแล้วมันเจอประเภทเนี่ยเราก็เอามาเช็คแต่ว่า if item name เท่ากับแล้วก็เหมือนเดิมitem name เท่ากับก็ทำการเด่นแล้วก็ item destroy ก็เหมือนเดิมตัวนี้ก็เอาชื่อไอเทมของ particle กับ sound มาใส่ก็คือ particle คืออันนี้ถ้าเกิดมี particle ชื่อแบบนี้หรือ sound ชื่อแบบนี้ก็ให้ทำการลบมันทิ้งไปซะซึ่งก็ไม่มีเสียงอื่นใดที่มันจะเป็นชื่อแบบนี้นอกจากเราตั้งให้มันเป็นไอเทมที่ลูปเข้าไปนั่นเองมันก็จะไม่ไปลบเสียงอื่นหรือ particle อื่นที่อยู่ใน humanoid root path นั่นเองที่เราไม่ต้องการโอเคก็จะประมาณนี้เลยทุกคนเดี๋ยวเรามาเทสดูหวังว่ามันจะรอบเดียวจบนะซึ่งผมก่อนที่จะเริ่มผมแนะนำให้ทุกคนค้นหาในโมเดลในทูลบ็อกว่าเล็กดอคือเป็นมันจะเล็กดอตอนผู้เล่นตายครับมันจะไม่แตกสลายเป็นเลโก้เนาะมันจะข้อต่อกันอยู่แต่ก็ทำให้มันตายได้ดูดีกว่าเนาะ ก็ทุกคนเพิ่มสคริปต์มาก็จะได้เล็กดอสคริปต์มาคือตรงนี้นะผมที่ผมใช้จากนั้นก็เอาไปวางในทุกส่วนของทุกตัวของเพลเยอร์วางไว้ในคาแรคเตอร์เลยนะผมทีนี้เมื่อผู้เล่นตายมันก็จะไม่สลายเป็นโลโก้แล้วนะเลโก้มาเรามาเทสดูนะทุกคนหวังว่าจะไม่มีเออร์เรอร์นะโอเคไม่ต้องหวังก็รู้แหละ ขออนุญาตปิดเสียงตัวนี้แป๊บเออร์เลอร์ตัวนี้เออร์เลอร์ตัวนี้ไม่เกี่ยวอันนั้นเป็นส่วนที่ผมทำกับแมปตัวอย่างเดี๋ยวตรงแมปตัวอย่างก็อาจจะปล่อยให้ทุกคนเข้ามาเทสนะตรงโซนนู้น
ไม่บอกแล้วครับมันคืออะไรจุๆไว้อยากรู้ก็ตามลิงก์ข้างล่างคลิป โอเคมาลองเจอตัวปืนแล้วกันปุ๊บมาลองยิงทุกคนปุ้มอ่ะยิงนัดเดียวตายเลยนะผมเพราะว่าผมปรับดาเมจมันเป็น100 กว่าเลยทุกคนก็จะสังเกตเห็นไหมว่าดาเมจเมื่อกี้มันขึ้นทั้งเสียงแล้วก็เลือดปุ๊บผมยิงนะปุ๊บมันก็จะมีเลือดกับเสียงด้วยไกลๆก็ได้ยินเพราะผมปรับให้เสียงมันเล่นไกลได้ทำไมมันหน้าขมำหมดเลยเนี่ยผมไม่ได้ปิดเส้นเลแคสนะผมก็สังเกตได้ว่าในตัวของฮิมานอยเนี่ยคนไหนวะ shot me เหลือคนไหนคนนี้นะเรามาดูในส่วนของเมนูพาร์ทที่เราจะเพิ่มพวกเอฟเฟกต์เข้าไปสังเกตว่าตอนนี้มันมีแค่นี้นะผมเมื่อผมยิงไปปุ๊บจะถูกเพิ่มเข้ามาแล้วตามชื่อที่ผมบอกหลังจากนั้นก็ถูกลบไปใน2 วินาทีหรือเปล่ารอ2 วินาทีแล้วก็ทำการลบนั่นเองก็คือเมื่อยิงครั้งใหม่ตัวบ้านอะไรเนี่ยเฮ้ยด้วย โอเคทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ EP 2ในการเพิ่มเอฟเฟกต์เสียงก็ขอจบเพียงเท่านี้เพราะว่าผมโดนจิ้งหรีดอะไรไม่รู้ตามโอเคทุกคนเจอกันคลิปหน้าผมก็ใครชอบสำหรับระบบปืนด้วยการเลย์แคสในคลิปนี้ใน EP 1และ EP 2ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนมากๆเราหวังว่าทุกคนจะได้สาระและก็ความรู้ใหม่ๆไปใช้นะผมก็คลิปนี้เจอกันคลิปหน้าอะไรจะมาทำให้ดูก็รอรับชมได้พูดอะไรเนี่ยโอเคทุกคนบ๊ายบายครับผมเจอกันครับบ๊ายบายบ๊ายบาย